สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องโลกุตระจิตโลกุตระธรรมเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับแปลว่าธรรมเหนือโลกมีท่านแยกออกมาพูดสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันธรรมเหนือโลกนั่นคือใจถ้าเราอยากจะทราบว่าโลกุตระธรรมคือธรรมเหนือโลกเป็นอย่างไรก็ต้องหมายถึงใจผู้ปฏิบัติตนในสัมพันธ์กับธรรมขั้นนั้นๆขึ้นไปจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นภายในจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดภายในใจธรรมทุกขั้นนั่นแหละท่านว่าโลกุตระจิตโลกุตระธรรมเต็มภูมิของจิตของธรรมเป็นเครื่องยืนยันกันได้ที่ใจหากใจยังไม่สัมผัสเมื่อไรแม้คำว่าโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกธรรมเหนือโลกก็สักแต่ความจำความคาดความหมายหาความแน่ใจยังไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้สิ่งที่จะยืนยันกันจึงเป็นเรื่องของการปฏิบัติด้วยจิตตภาวนาเป็นสำคัญเมื่อจิตได้สัมพันธ์ทำขั้นใดเข้าไปย่อมทราบได้ชัดเจนความพิสดารของจิตกับธรรมที่สัมผัสกันนั้นพิจารณาเอามากทีเดียวดังที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านแสดงไว้ตามปัญหาที่ได้เคยออกมาแล้วนั้นว่าธรรมที่จะจดจารึกในคัมภีร์ไบลานนั้นเท่ากับน้ำในตุ่มในไหนะแต่ธรรมที่ไม่ได้จดจารึกมีอยู่โดยหลักธรรมชาตินั้นเท่ากับท้องฟ้ามหาสมุทรสุดสาครหาประมาณไม่ได้เลยนี่เป็นอย่างนั้นอันนี้ใครจะเป็นผู้ยืนยันก็ท่านเป็นผู้แสดงออกมาก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนั่นเองจิตของท่านนั่นเองเป็นผู้ยืนยันเป็นผู้สัมผัสเป็นผู้รับทราบธรรมทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้คำนึงถึงพระไตรปิฎกไม่พระไตรปิฎกใดๆทั้งนั้นเนื่องจากความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยแต่ขึ้นอยู่ระหว่างจิตกับธรรมที่เหมาะสมกันซึ่งจะควรเกิดขึ้นได้ในแง่ใดๆเท่านั้นเป็นสำคัญมากยิ่งกว่าอันใดเพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิ่งใดมากีดกันหรือกีดขวางระหว่างธรรมกับจิตไม่ให้สัมผัสกันได้เลยขอให้ปฏิบัติถึงขั้นที่ควรจะทราบเรื่องธรรมทั้งหลายเถิดต้องทราบได้อย่างนั้นแน่นอนแล้วก็ทราบตามภูมินิสัยด้วยคือภูมินิสัยจะกว้างแคบขนาดไหนก็ต้องรู้เห็นธรรมเต็มภูมิของตนยกตัวอย่างเช่นพระสารีบุตรยกเว้นพระพุทธเจ้าเสียพระสารีบุตรเป็นผู้เฉลียวฉลาดทางด้านปัญญาหรือท่านผู้ที่บรรลุจตุปฏิสัมภิทาญาณนี่ท่านเหล่านี้แตกฉานมากทีเดียวหมายถึงธรรมเกิดนั่นเองธรรมไม่เกิดเอาอะไรมาแตกฉานคือแตกเกิดอยู่ตลอดเวลายับมานิดเดียวเท่านั้นสิ่งที่เป็นเหตุจะให้คิดให้อ่านหรือจะให้ทำเกิดนั้นแต่ทำเกิดขึ้นเรื่อยๆ นี่ต่างกันอย่างนี้วิสัยของจิตแล้วจึงจะมาแข่งขันกันไม่ได้เช่นเดียวกับภูมินิสัยวาสนานั่นเองภูมิของจิตของธรรมที่จะรู้ธรรมมากน้อยตามนิสัยวาสนาของตนก็ย่อมเป็นเช่นนั้นจะไม่ว่าจะอิริยาบถใดเกิดอยู่อย่างนั้นตลอดจะมีอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดก็เกิดไม่มีอะไรเป็นสาเหตุก็เกิดโดยลำพังตนหรือไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรที่จะมาบีบบังคับไม่ให้เกิดเพราะนอกเหนือไปจากโลกสมมุตินี้ทั้งปวงแล้วจิตเป็นอิสระเต็มที่แล้วเป็นบ่อเกิดแห่งธรรมทั้งหลายอยู่แล้วทำไมธรรมจะไม่เกิดจิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้ว
นี่แหละถ้าพอพูดถึงพระไตรปิฎกก็คือนี้แหละพระไตรปิฎกโดยแท้แม้ท่านไปจดจารึกออกว่าเป็นสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระวิธรรมปิฎกเอาไปจากไหนถ้าไม่ออกไปจากหัวใจที่บรรจุพระไตรปิฎกทั้งสามนี่เต็มไม่โดยสมบูรณ์แล้วเอาอะไรไปออกเป็นปิฎกนั้นๆปิฎกก็แปลว่าตะกร้านั่นเองแปลว่าภาชนะไตรก็แปลว่าสามภาชนะสำหรับใส่หลักธรรมสามประเภทได้แก่สุตตันตะคือหมายถึงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมนั่นหมายถึงว่าปิฎกสามหรือว่าตะกร้าหรือภาชนะสำหรับใส่สิ่งเหล่านี้ออกไปจากไหนที่ออกไปว่าพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกถ้าไม่ออกไปจากใจดวงที่บรรจุปิฎกทั้งสามนี้ไว้อย่างสมบูรณ์แล้วเอาอะไรไปออกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมไปตรัสรู้ที่ปิฎกไหนไม่ได้ตรัสรู้ในพระไตรจะไปตรัสรู้ที่ไหนในพระไตรนี่เนี่ยที่เป็นที่อยู่แห่งอริยสัจทั้งสี่อยู่ตรงนี้ผิดกันขึ้นตรงนี้ทุกข์สมุทัยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งอันเป็นข้าศึกฝ่ายลบพูดง่ายฝ่ายทำลายสมุทัยเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมามรรคท่านว่าศีลสมาธิปัญญาท่านสรุปออกมาว่าศีลสมาธิปัญญามีศีลสมาธิปัญญาเป็นสำคัญนี่คือสิ่งสังหารสิ่งทำลายสมุทัยเพื่อให้ดับลงไปแล้วปรากฏเป็นนิโรธขึ้นมานั่นเมื่อกิเลสประเภททั้งปวงที่เรียกว่าสมุทัยได้สิ้นซากลงไปหมดแล้วไม่มีอะไรกีดกันไม่มีอะไรกีดขวางจิตใจไม่มีอะไรมาแย่งเกิดภายในจิตใจแต่ก่อนมีแต่เรื่องของสมุทัยเกิดภายในจิตใจเกิดอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับธรรมเกิดนั่นแหละในเวลาที่สิ่งเหล่านี้มีอำนาจมีกำลังมากเกิดอยู่ตลอดเวลาหาอิริยาบถไม่ได้ไม่สิ่งนี้ไม่น่าคิดก็คิดสิ่งไม่น่าปรุงก็ปรุงสิ่งที่ไม่รู้มันก็รู้ของมันไปตามเรื่องตามราวรูปแบบสมุทัยนะไม่ใช่รู้แบบธรรมไม่ใช่รู้แบบมรรคหรือรู้แบบธรรมปุ่นไงเช่นสัจธรรมเช่นมรรคสัจหรือนิโรธสัจเรียกว่าธรรมประเภทหากรู้ไปตามแถวของสมุทัยเป็นทุกข์ขึ้นมารู้ขึ้นมาเอาป้อนเอาทุกข์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะสมุทัยเป็นผู้ขุดผู้ค้นให้ก่อทุกข์ขึ้นมานี่เกิดอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นจิตใจของสามัญชนทั้งหลายพ้นไปไม่ได้แม้แต่เราขณะเรานั่งภาวนายังยับมันยังเอาไปได้สบายเอาไปกินสบายเอาไปกินต่อหน้าต่อตาบางทีนั่งร้องห่มร้องไห้ก็ยังเป็นไปได้นี่น้ำตาไหลน้ำตาร่วงเป็นไปได้เพราะคำอำนาจสติปัญญาของเราซึ่งเป็นฝ่ายธรรมนี่สู้มันไม่ได้มันเอามาไปกินต่อหน้าต่อตาบีบบังคับเราต่อหน้าต่อตาถ้าพูดถึงในบทนี้แล้วรู้สึกว่ามันเครียดมันแค้นผมเองเป็นเช่นนั้นนะมันเคยเครียดแค้นต่อกันมันนั่งน้ำตาร่วงอยู่ก็มีเพราะอำนาจของอันนี้มันมากมันเหนือธรรมของเราเช่นวิริยะธรรมสติธรรมปัญญาธรรมเป็นสำคัญไม่ทันมันเลยมันเอาต่อหน้าต่อตาสติมีก็ตามแต่กำลังของสติมันไม่พอกับกำลังของมันปัญญามีก็จริงแต่กำลังของปัญญาไม่เท่ากำลังของมันก็ฉุดก็ลากบีบบังคับเอาต่อหน้าต่อตาด้วยพละการนั่นเองนี่แหละที่มันน่าเครียดน่าแค้นเอาจริงๆแล้วเครียดไม่ลืมแค้นไม่ลืมก็คือเรื่องระหว่างทุกข์สมุทัยกับเรานี่เองนี่เวลามันเกิดอย่างนั้นภายในจิตเราจะไปหาดูแบบดูแผนดูตำรับตำราที่ไหนจะมีไหมท่านจดจารึกไว้ไหมสิ่งเหล่านี้ท่านพูดไว้ไหมอย่างนี้ว่าเกิดในทุกอย่างของมันหลักธรรมชาติเป็นเช่นนี้ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะทราบพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเท่านั้นจะทราบเรื่องเหล่านี้ได้ดีทีนี้ผู้จดจารึกเราก็ไม่แน่ใจนักแต่เราไม่ประมาทนะว่าจะเป็นพระประเภทใดคนประเภทใดไปจดจารึกจึงจะสามารถเอาเรื่องเหล่านี้ออกมาได้ทุกแง่ทุกมุมทุกกีของทุกของสมุทัยของมรรคของนิโรธ
ถ้าหากว่าผู้ที่จดจารึกเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องสงสัยจะขุดจะค้นได้มาทุกแง่ทุกมุมของสมุทัยที่เกิดขึ้นภายในจิตรอบจิตมันเกิดตั้งแต่เรื่องเป็นเรื่องของสมุทัยทั้งนั้นผู้ที่จดจารึกจะเอาออกมาได้หมดแล้วก็รอบจิตเวลามรรคกับนิโรธมีอำนาจปราบสมุทัยได้และได้จนสิ้นโดยสิ้นเชิงแล้วอยู่ที่ไหนก็เกิดทำก็เกิดตลอดเวลาเริ่มมาตั้งแต่ภาวนามยปัญญาเกิดมันนี้ก็จะเอามาออกมาได้หมดเลยท่านก็พูดกลางๆไว้แล้วภาวนามยปัญญานี่เท่านั้นแหละก็ตีความหมายไปหมดเราก็ควรจะพิจารณาให้ได้รู้เรื่องรู้ราวแต่ยังไงก็ตามไม่พ้นที่ว่านี่การจดจารึกเป็นสำคัญมากผู้จดจารึกเป็นคนประเภทใดเรื่องธรรมทั้งหมดนี้มีล้วนแล้วแต่เป็นธรรมวิสุทธิธรรมทั้งนั้นออกจากพระทัยของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์นะหรือจะกล่าวถึงเรื่องพระอรหันต์องค์ใดพระอรหันต์องค์นั้นก็เป็นพระอรหันต์แล้วนี่เป็นเรื่องบริสุทธิ์ทั้งนั้นแต่ผู้ที่จดจารึกเป็นคนประเภทใดเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกันหรือไม่ถ้าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วสามารถจะถอดถอนออกมาได้แล้วเราอยากจะพูดเต็มปากว่าได้โดยสิ้นเชิงสิ่งไม่รู้ก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกับธรรมชาติที่เรารู้เราเห็นอยู่ภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นจึงขุดค้นออกมาได้หมดมันเกี่ยวโยงกันที่ตรงไหนกระเทือนเป็นไปหมดได้ออกมาหมดเลยถ้าหากว่าจิตไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วก็จะได้ออกมาจากความจำลอยๆไปไม่ได้ถึงเหตุถึงผลถึงพลิกถึงขิงถึงความตัดความจริงทั้งฝ่ายสมุทัยทั้งฝ่ายมรรคทั้งฝ่ายนิโรธตลอดถึงสิ่งที่หลุดพ้นจากสัจธรรมทั้งสี่ออกมาเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงนั้นคืออะไรจะไม่ได้สิ่งนี้มาพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนี่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วได้หมดนั่นไม่ต้องบอกไว้ก็ตามพระพุทธเจ้าไม่บอกก็ตามยกตัวอย่างเช่นมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอันนี้เป็นต้นนะมรรคสี่ผลสี่ใครก็รู้ไม่ใช่หรืออย่างโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลจนกระทั่งถึงอรหัตปฏิมรรคอรหัตผลแล้วนิพพานหนึ่งพูดทำไมนั่นนี่มันเกี่ยวโยงกันเมื่อมรรคสี่ผลสี่ไปถึงนั้นแล้วอะไรที่เป็นที่สิ้นสุดลงไปจากสิ่งที่ยังเป็นสมมุติอยู่นี้กิริยาอาการเหล่านี้ยังต่อเนื่องกันอยู่ยังไม่หยุดกิริยายังเป็นสมมุติอยู่เมื่อถึงขณะที่หยุดกิริยาแล้วคืออะไรคือนิพพานหนึ่งนั้นมันเป็นยังไงถึงจะพูดไม่ได้นี่ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้รับสั่งไว้ว่านิพพานหนึ่งแล้วยังไงพระพุทธเจ้าต้องถูกอะไรเขาเรียกถูกติงหรือถูกคัดค้านจากพระพุทธเจ้าว่าทำไมอันหนึ่งพระองค์จึงไม่แสดงเอาไว้นั่นเขารู้เหมือนกันเห็นเหมือนกันถึงไม่บอกก็ตามจะต้องพูดถึงจุดที่ควรจะบอกพูดถึงจุดที่เด่นอยู่ในหัวใจคือนิพพานหนึ่งเมื่อสิ้นไปจากอาการทั้งมรรคสี่ผลสี่นี้แล้วนั่นแหละนิพพานหนึ่งเป็นที่ยุติหมดสมมุติแล้วในระหว่างมรรคกับผลยิ่งถึงกันนี้ยังเป็นกิริยายังเป็นกิริยางานจะเอาที่ยุติไม่ได้เป็นที่ยุติไม่ได้มรรคกับผลยิ่งถึงกันเช่นอย่างอรหัตมรรคอรหัตผลจริมรรคจิตนั่นท่านว่าไว้ในตำราว่าไว้แล้วก็จำไม่ได้เราไม่รู้จริมรรคจิตคืออะไรนั่นชั่วขณะของจิตที่พลิกจากมรรคไปถึงผลปั๊บนั่นกิริยาแห่งการที่แสดงต่อกันอยู่ในขณะนั้นถึงผลก็ตามแต่กิริยานี้ยังไม่หยุดยังเป็นสมมุติพอถึงผลโดยสมบูรณ์แล้วหยุดกึกลงไปนั่นแหละนิพพานหนึ่งในขณะเดียวกันนั่นแหละพอหยุดกึกก็เป็นนิพพานหนึ่งขึ้นมาอันนั้นพระพุทธเจ้าทำไมไม่แสดงไว้นั่นจะต้องถูกการทานนี่คือต่างองค์ต่างจริงต่างองค์ต่างรู้เห็นจริงด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างนั้นด้วยกันทุกองค์ค้านกันไม่ได้บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายนี่แหละคำว่าผู้ที่ยอมรับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ยอมรับพระพุทธเจ้า 100% ว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกจริงไหมเนื้อศาสนาของพระพุทธเจ้านี้มีเจ้าของจริงไหมมีตัวมีตนจริงไหมจะไม่ยอมรับยังไงก็หลักสัจธรรมเป็นเครื่องประกาศกลางวันถึงความเป็นพระพุทธเจ้าและความเป็นผู้บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าเกิดจากสัจธรรมและธรรมทั้งนี้ออกมาจากความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นทำไมจะไม่เชื่อนี่สิหลักใหญ่นี่เราพูดถึงเรื่องอริยสัจเช่นสมุทัยสัจทุกขสัจเวลามันเกิดรอบหัวใจอยู่ตลอดเวลาไม่มีในหนังคัมภีร์ที่ไหนก็ตามหลักธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นแต่พอมรรคสัจก้าวไปเอาจะล้มลุกคลุกคลานก็ตามเถอะยังไงก็ไม่พ้นที่จะเอาให้ได้เมื่อฟิตไม่ถอยฝึกซ้อมไม่ถอยเดี๋ยวก็ก้าวขึ้นไป
สุดท้ายก็เรื่องของมรรคสัตว์ก็ทำงานบนหัวใจทางทุกขสัตว์สมุทัยสัตว์อ่อนตัวลงไปมรรคสัตว์ก็ทำงานก้าวหน้าเป็นสมาธิก็กับปัญญาก็กลมกลืนไปแล้วที่แรกมีแต่สมาธิซะก่อนอุปจารสมาธิหรือคณิกะสมาธิอัปปนาสมาธิต่อไปจากนั้นก็ปัญญาตรุณวิปัสสนาปัญญาอ่อนๆจากนั้นก็แก่กล้าสามารถขึ้นไปจนกลายเป็น ภาวนามยปัญญาทีนี้เอาแหละในหัวใจดวงนั้นมีแต่ธรรมทั้งนั้นก้าวเดินมีแต่ธรรมทั้งนั้นเกิดมีแต่ธรรมทั้งนั้นทำงานกิเลสน้อยลงไปจนกระทั่งถึงกิเลสจะหาที่ทำงานไม่ได้โผล่ตัวออกมาไม่ได้โผล่มาเป็นงานสัจธรรมที่ต้องฟันแหลกนั่นถึงเวลาแล้วทีนี้พอกิเลสทั้งหลายมีอวิชชาเป็นต้นได้วอดวายลงไปจากใจแล้วอะไรจะเกิดที่นี่มีแต่ธรรมล้วนๆใจดวงนั้นเป็นธรรมทั้งดวงเป็นธรรมทั้งแท่งแล้วมีแต่ธรรมทั้งนั้นเกิดกิเลสเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันหมดแล้วนี่แหละที่นี่ที่ว่าธรรมเกิดไม่เพียงแต่ว่าได้ฆ่ากิเลสหมดไปแล้วธรรมจะยุติในการเกิดตลอดจนกระทั่งถึงวันท่านนิพพานเกิดไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นั่นเอาที่ท้องฟ้ามหาสมุทรเทียบกันได้ไม่เทียบได้ไงเกิดอยู่ตลอดเวลาใจจึงเป็นสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์อันสำคัญเป็นเครื่องยืนยันว่าโลกุตละธรรมเป็นอย่างไรเพียงแต่เราพูดว่าโลกุตละธรรมว่าธรรมเหนือโลกมันไม่ทราบแล้วว่าเหนือแค่ไหนถ้าใจก็เป็นผู้ยืนยันใจเป็นผู้รับทราบใจเป็นผู้สัมผัสโลกุตละธรรมตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปท่านก็ว่าโลกุตละธรรมเริ่มเหนือโลกไปแล้วนี่โลกุตละธรรมเหมือนกันพระโสดาขึ้นไปท่านเรียกว่าโลกุตละธรรมจนกระทั่งถึงอรหัตตบุคคลเป็นโลกุตละบุคคลเป็นโลกุตละธรรมนั่นหลักก้าวขึ้นไปมีใจเท่านั้นเป็นเครื่องยืนยันไม่มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันได้พอใจรู้เท่านั้นจะทราบได้ตลอดทั่วถึงหมดว่าโลกุตละธรรมเป็นอย่างไรเหมือนกับโลกไหมมันจะเหมือนยังไงถ้าเหมือนก็ต้องบอกว่าโลกแล้วสินี่เราพูดถึงเรื่องธรรมเกิดเป็นเช่นนั้นผู้ไม่ปฏิบัติจะไปรู้เรื่องอะไรว่าธรรมเกิดธรรมไม่เกิดแม้แต่กิเลสเกิดเต็มหัวใจมันยังไม่รู้มันจะเอาธรรมมาอวดได้ยังไงว่าธรรมเกิดธรรมไม่เกิดนั่นต้องผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นตามเพียงเรียนรู้เฉยๆก็ไม่สามารถมันได้แต่ความจำไม่เรียนในพระไตรปิฎกก็เอาที่เรียนพระสุตตันตปิฎกก็เป็นความจำในพระสุตตันตปิฎกในวินัยปิฎกก็เป็นความจำในวินัยปิฎกอภิธรรมปิฎกก็เป็นความจำล้วนๆถึงจะยอดธรรมขนาดไหนมันก็เป็นยอดธรรมแต่เป็นความจำอย่างดีๆไม่เป็นมรรคเป็นผลเป็นสมบัติของตนได้เลยเพราะมันเป็นความจำต่อเมื่อได้พูดปฏิบัติตัวเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นของจริงขึ้นมาเป็นสมบัติของตนโดยแท้ไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์หัวใจนี่ทรงไว้หมดแล้วด้วยความจริงนั่นมันถึงจริงการปฏิบัติธรรมต้องเอาจริงเอาจังจริงไม่จังไม่รู้นะแล้วงานในโลกนี้งานไหนก็เถอะใครได้ประกอบงานใดก็ตามถ้ายังไม่ได้ย้อนเข้ามาสู่งานจิตตภาวนาซะก่อนยังไม่ทราบว่างานอะไรหนักกว่ากันพอได้ก้าวเข้ามาสู่จิตตภาวนาท่านแล้วนี่แหละงานรอดตายงานเดินตายเหลือตายถึงรู้ในสมัยปัจจุบันของเรานี่ส่วนมากมักจะเป็นทุกขาปฏิปทาคันธาพิญญามันเราถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นรุ่นที่สองที่สามมารุ่นหนึ่งรุ่นแรกก็พวกอุคติตัญญูวิปจิตัญญูท่านผู้ที่ออกแนวหน้าถ้าเป็นวัวก็อยู่ปากคอกแล้วพอพระองค์ประกาศศาสนาธรรมเท่านั้นก็แจ่มเลยแจ้งเลยเหมือนกับเปิดประตูคอกท่านเหล่านี้จะออกถ้าเป็นงัวก็ออกก่อนเพื่อนอุคติตัญญูวิปจิตัญญูหลั่งไหลออกมาก่อนนี่ประเภทที่ว่าบัวพ้นน้ำบัวผิวน้ำบัวพ้นน้ำเป็นอย่างนั้นพวกเราเนี่ยขอจะให้เป็นบัวใต้น้ำเป็นบัวอยู่ที่พร้อมที่จะพ้นได้เหมือนกันในวันต่อไปด้วยความอุตสาห์พยายามของพวกเราอย่าไปลดละความภาคเพียรก็ต้องรู้ต้องเห็นต้องได้เหมือนกันจะยากหรือง่ายก็ตามให้เข้าใจทำความเข้าใจกับตนเองว่าสมบัติ
หรือนิสัยวาสนากรรมเป็นของแต่ละคนละคนถ้าจะเทียบก็นาของเราทำยากเราจะไปทำนาคนอื่นที่เห็นว่าง่ายกว่าเราไม่ได้จะยากหรือง่ายก็คือนาของเราเราต้องทำสวนของเราเราต้องทำงามหรือไม่งามดีหรือไม่ดีพื้นที่ของมันมันก็เป็นของเราเราก็ต้องจำยอมทำด้วยดีอันนี้นิสัยวาสนาของเรามันจะควรหนักก็ต้องยอมรับว่าหนักเบาขนาดไหนก็รู้หนักขนาดไหนก็รู้มันเป็นวรรคเป็นตอนผ่านไปเหมือนกับเราเดินทางไปผ่านที่สูงที่ต่ำที่ลุ่มที่ดอนไปเรื่อยๆที่ราบรื่นดีงามก็มีที่คุกขะก็มีนี่การดำเนินปฏิปทาก็เหมือนกันเช่นนั้นถึงเวลาที่มันยุ่งยากมันลำบากก็แทบเป็นแทบตายมันก็มีแต่ส่วนมากมักเป็นเช่นนั้นลำบากที่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรนี่เป็นลำบากประเภทหนึ่งคือยังไม่มีต้นทุนปรากฏเป็นเครื่องดูดดื่มภายในจิตใจให้อบอุ่นภายในจิตใจว่าเจ้าของได้มีสมบัติอย่างนั้นมีคือธรรมสมบัติภายในจิตใจไม่ปรากฏนี่สำคัญแล้วก็ตะเกียบตะกายเพราะอยากได้อยากรู้อยากเห็นอันนี้ลำบากประเภทหนึ่งพอได้เหตุได้ผลขึ้นไปพอประมาณได้หลักได้เกณฑ์เรียกว่าเป็นสมบัติของตนขึ้นมาบ้างแล้วนี่ก็เป็นทุกข์ประเภทหนึ่งแต่ทุกข์เหล่านี้ต่อไปก็เป็นเหตุให้ความหวังมันหนักเป็นเครื่องดึงดูดเป็นเครื่องฉุดลากไปความลำบากลำบนอะไรไม่ค่อยได้คิดยากลำบากขนาดไหนก็ไม่ค่อยสนใจมีแต่ความมุ่งมั่นที่จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วยิ่งความภาคเพียรได้หนักแน่นหรือจิตใจมีความแน่นหนามันคงมีความเฉลียวฉลาดมากเข้าเท่าไหร่แล้วจนกลายถึงเป็นจิตภาวนามยปัญญาไปแล้วนั่นแหละที่นี่หมุนติ้วยากลำบากขนาดไหนก็รู้แต่ไม่ถอยนี่อันหนึ่งนี่มันมีหวังอันนี้ผลมันมีอยู่แล้วภายในใจอันที่ยังไม่มีผลยังไม่ปรากฏนั่นสิถึงปรากฏมาบ้างก็ถูกลบล้างจากฝ่ายอาธรรมเสียฝ่ายอาธรรมเสียนี่อันนี้อันหนึ่งเขาลำบากนี่พากันทราบเอาไว้ผู้ปฏิบัติ เมื่อสรุปแล้วงานจิตตภาวนางานฆ่ากิเลสนี่แหละเป็นงานที่หนักมากที่สุดต้องใช้สติกับปัญญาต้องใช้กำลังวังชาไม่ใช้นะเช่นนั่งนั่งสิจนก้นพองไม่ใช้กำลังยังไงไม่ใช่ทางร่างกายยังไงเดินโยกมจนขากระเพกว่าไงมันอ่อนมันเพลียล้วนแล้วตั้งแต่ได้ใช้กำลังทั้งนั้นขาจะเดินกระเพกมันอ่อนไปหมดแล้วมันเหนื่อยมันเพลียต้องได้หยุดนั่งก็จนก้นพองมันไม่ยากอะไรยังไงอย่างนั้นในทางร่างกายนี่ทางจิตใจก็ต้องถูกบังคับบัญชาเพราะกิเลสมันก็บังคับหัวใจเราจะให้เป็นไปทางแนวทางของมันไอ้เราก็บังคับที่จะให้เป็นไปในทางของธรรมต่างฝ่ายต่างสู้กันนี่ก็หนักบางครั้งถึงจะเกิดความสลดสังเวชถึงน้ำตาร่วงมีผมเป็นมาทั้งนั้นน่ะไม่ได้พูดเฉยๆนะเคยเป็นแล้วเป็นถึงขนาดที่น้ำตาร่วงก็มีบางทีก็ถูกกิเลสแย่เอาแก้หมัดของกิเลสไม่ตกเราต้องแพ้นี่แล้วอุบายอะไรที่จะแก้หมัดของกิเลสให้ตกไปนั่นเราต้องได้ค้นมาเอาจนได้จนชนะไปได้แล้วผ่านไปได้เป็นเปราะเป็นเปราะไปหรือเป็นระยะไปนี่การปฏิบัติแล้วแต่ทุกข์ยากขนาดไหนก็ช่างเถอะเพียงทุกข์ในธาตุในขันธ์แล้วทุกข์มีผลมีประโยชน์มีธรรมสมบัติเป็นสมบัติของเราเนี่ยทุกข์ก็ทุกข์ยอมทุกข์เถอะไอ้ทุกข์อยู่ในวัฏฏะสงสารหาประมาณหาเขตหาแดนหาขอบหาเขตหาเหตุหาผลไม่ได้หาต้นหาปลายไม่ได้นี่ที่มันทุกข์ยากมันลำบากจริงๆคิดแต่ละดวงนี่มันน้อยเมื่อไรเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะสงสารเนี่ยใน3แดนโลกธาตุนี้โลกไหนเราไม่ไปเกิดมีไหนไม่มีจิตตรงนี้จะไม่ไปเกิดในกามภพรูปภพอันว่านรกก็ดีสวรรค์ก็ดีมันเคยทั้งนั้นแหละหมุนไปเย็นมาอยู่นี่เพราะอำนาจแห่งบาปและบุญที่มีมากมีน้อยหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมาหลักสัมพันธ์ก็คือมีเชื้อของจิตเชื้อของความเกิดได้แก่อวิชชา
นี้สำคัญมากทีเดียว ตัวนี้ตัวพาสัตว์ให้เกิดฝังอยู่ภายในจิตใจอย่างแนบสนิทนี่อ่ะสำคัญมากท่านว่าอวิชชาปัจจยาสร้างข้าหลานั่นสิทำสิอวิชชาปัจจยาชาติอวิชชาปัจจยาธรรมโวลงไปนั่นเลยอย่าไปต่อไปกิริยานั้นกิริยานี้ต่อกันไปเถอะลงตรงนี้เลยอวิชชาแหละพาให้สร้างภพสร้างชาติว่างั้นแล้วก็ชาติปิดุขาชราปิดุขามรณะปิดุขังไปเลยต่อไปนี่เองล่ะไม่ใช่อะไรพิจารณานักปฏิบัติไม่รู้อวิชชาแล้วจะไม่เห็นความแจ้งชัดในจิตใจแล้วจะตัดสินโดยตัวเองไม่ได้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดอีกแล้วก็จะประเกิดในภพใดชาติใดตัดสินไม่ได้ต้องเอาภาคปฏิบัติเข้าไปจับมันสิมันจะทราบมาตั้งแต่เริ่มปัญญาเนี่ยแม้ตั้งแต่เพียงจิตเป็นสมาธิจิตก็รู้ตัวว่านี้คือจิตนั่นคือธาตุคือขันธ์คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะนี่คือจิตพอทราบพอเริ่มทราบพอถึงขั้นปัญญาแล้วทราบได้ชัดว่านี้คือรูปนี้คือเวทนานี่คือสัญญานี่คือสังขารนี่คือวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งนอกไปจากจิตทราบไปโดยชัดเจนจนกระทั่งถึงปัญญาขั้นละเอียดแล้วทราบหมดรูปก็ทราบปล่อยได้ด้วยนี่เวทนาของทางกายก็ทราบสลัดปัดทิ้งได้ด้วยสัญญาสังขารวิญญาณที่มีความสำคัญมั่นหมายความปรุงความแต่งของจิตก็ทราบเป็นวรรคเป็นตอนไม่ได้ยึดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีเดียวกว่ารู้เท่าได้ไงท่านยังส่วนที่ยังเหลือก็คือเวทนาละเอียดที่มันฝังอยู่ภายในจิตมันยังถอนไม่ได้ท่านว่าสุขเวทนาเมื่อสุขเวทนามีทุกเวทนาก็ต้องมีอยู่ภายในจิตที่ละเอียดนั่นแหละเพราะอวิชชามีนั่นแหละบ่อแห่งสุขเวทนาทุกเวทนามันอยู่ในอวิชชานั่นแหละถอนอวิชชาไปปึ๊ดเดียวเท่านั้นหมดเรื่องเวทนาหายหน้าไปหมดไม่ต้องไปหาดูพระไตรปิฎกก็ได้ดูในหัวใจเจ้าของนี่รู้ชัดเจนพระพุทธเจ้าชี้ลงมาที่นี่ตัทธาถาวิปัสสติทั้งหลายเอหิปัสสิโกเอหิปัสสิโกความจริงทั้งหลายท้าทายอยู่ในองค์สัจธรรมนี้ดูลงตรงนี้สิเรื่องของจิตใจสติปัญญาอย่างแบบนี้ทำไมจะไม่ทราบเมื่อวิชาพังลงไปเท่านั้นน่ะภพชาติทราบหมดเกิดความสลดสังเวชน้ำตาร่วงเหมือนกันใครก็เถอะมาถึงขั้นนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงน้ำพระเนตรร่วงนั่นเห็นไหมท่านพูดถึงตรงธรรมสังเวชท่านพูดกิริยาของขันกระเพื่อมรับในเวลาจิตได้หลุดพ้นพออวิชชากระเด็นออกจากใจเท่านั้นไม่เคยเห็นก็ตามมันจะทราบทั้งความอัศจรรย์ไม่เคยอัศจรรย์ก็เห็นแล้วทีนี้ขาดสะบั้นไปจากกันนี่คือจิตพ้นแล้วจากโทษพ้นแล้วจากบ่อแห่งความเกิดตายทั้งหลายในภพน้อยภพใหญ่ภพไหนก็ตามจำได้ไม่ได้ประมวลเข้ามาสู่อวิชชาพาให้เป็นทั้งนั้นนั่นมันรู้ได้ชัดขนาดนั้นนะที่นี่พออวิชชาพูดภาษาให้มันเต็มปากของเราว่าอวิชชาตายพออวิชชาตายเท่านั้นไม่มีใครพาไปเกิดอีกแล้วต่อไปนี้ไปไม่มีดูข้างนาทีอชาตาสะเมื่อทุกข์ไม่มีแล้วเมื่อความเกิดไม่มีแล้วทุกข์จะเอามาจากไหนทุกข์ย่อมมีแก่ผู้ไม่เกิดท่านบอกชัดๆอยู่แล้วนั่นเราอยากเกิดนักหรืออยากตายนักหรืออยากทุกข์นักหรือผู้ปฏิบัติทุกข์กันด้วยการลำบากทุกข์ด้วยข้อวัดปฏิบัติทุกข์ด้วยการเดินโยกมนั่งสมาธิทุกข์อันนี้มีที่หมายมีจุดหมายปลายทางทุกข์มีความหมายทุกข์เพื่อความสุขท่านว่าทุกขสานันตรังสุขขังสุขเกิดในลำดับแห่งทุกข์อันนี้จะทุกข์ก็ตามมันเป็นความทุกข์ที่จะเกิดความสุขนี่ฟาดมันลงไปที่นักปฏิบัติในการที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในภพน้อยภพใหญ่นี้มันเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่เราจะต้องรับเพราะโดยไม่ต้องสงสัยล่ะต้องรับตลอดไปออกจากนี้ปั๊บพร้อมเสมอที่จะเกิดจะเกิดในภพใดชาติใดเราต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราทั้งหมดไม่มีใครมารับผิดชอบให้เราการสลัดปัดออกเสียซึ่งเชื้อทั้งหลายที่มันพาให้เกิดนั้นท่านเท่านั้นเราจะเป็นที่แน่ใจที่สุดไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินมันไม่มีหรอกคำว่าอดีตอนาคตสมมุติทั้งหมดขาดสะบั้นไปพร้อมๆกันหมดที่จะคาดนู่นคาดนี่ไม่มีขอให้รู้โลกุตตรจิตโลกุตตรธรรมเถอะเป็นอันเดียวกันนี่แล้วเป็นพอเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านรู้ธรรมท่านรู้อย่างนี้นะถ้าไม่รู้เล่นๆถ้าไม่รู้แบบรูปๆคำๆพอจะมาสอนศาสนารูปๆคำๆให้โลกตั้งหลายรูปคำกำตาไปด้วยกันนะท่านสอนด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงจริงจึงว่าโลกวิทูรู้ทั้งโลกนอกรู้ทั้งโลกในรอบทั้งโลกนอกรอบทั้งโลกในรอบประจักษ์พระทัยของพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายปฏิบัติตามรู้รอบเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วยอมรับกราบพระพุทธเจ้าตลอดเลยนี่ศาสนานี่
สร้างคนให้ได้หลุดพ้นจากกองทุกข์นี่มีจำนวนมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่แต่ละครั้งของพระเจ้าที่มาตรัสรู้ในแดนมนุษย์นี่มีมากขนาดไหนนั่นแหละท่านเอาสัตว์ทั้งหลายพ้นจากนักความเป็นนักโทษความเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายในวัฏสงสารพ้นผู้ที่ยังไม่พ้นก็แทนกันขึ้นมาเรื่อยๆมาแทนที่คนนั้นผ่านไปแล้วคนนี้เข้าแทนที่เรื่อยอุปนิสัยก็สร้างมาทุกวันทุกปีทุกเดือนทุกภพทุกชาติในชาติที่ควรจะสร้างได้เมื่อว่าพบพุทธศาสนาอย่างนี้ยิ่งเป็นของเยี่ยมแล้วนี่เราได้มาสร้างอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารสร้างบารมีนี่ยิ่งเพิ่มเข้าไปบารมีก็สูงขึ้นไปเรื่อยคนนั้นขึ้นระดับนั้นขึ้นนี่ขึ้นระดับนี้สุดท้ายก็เป็นอุคติตัญญูวิปจิปัญญูได้วันในวันหนึ่งแน่นอนไม่ต้องสงสัยที่แรกก็อยู่นู่นซะก่อนเนยยะซะก่อนอันต่อมาก็ก้าวขึ้นมาเพราะสร้างอยู่เสมอเหมือนกับเราเทน้ำใส่ตุ่มเนี่ยเทไปไม่หยุดไม่ถอยมันก็เต็มขึ้นมามันได้เองอันนี้ก็สร้างอยู่ไม่หยุดถอยทำไมจะไม่เต็มเมื่อถึงขั้นแล้วเอาไว้ไม่อยู่อุคติตัญญูจะเป็นใครก็ตามต้องเป็นเราได้คนหนึ่งแน่นอนด้วยการปฏิบัติของเราการบำเพ็ญของเราไม่สงสัยอุคติตัญญูก็ดีวิปจิตัญญูก็ดีจะต้องเป็นสมบัติของเราในวันหนึ่งแน่นอนหากว่าเราเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติไม่ประมาทเสียเท่านั้นแหละนั้นขอให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจปฏิบัติกำจัดสิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ในหัวใจของเราทุกท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนนะอย่าไปมองดูดินฟ้าอากาศว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นเป็นเพราะสิ่งนี้มันไม่มีเป็นเพราะสิ่งอะไรแล้วเป็นเพราะกิเลสมันหลอกคนให้คนไปลูกคลำอยู่นู่นตะคุบเงาน่ะมันไม่ได้คุบตัวมันนะมันตะคุบเงานั่นนะมันหลอกออกไปนอกๆอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีอย่างนี้ติดินติฟ้าติลมติแรงติอันนั้นตินี่ติเขาติเราติยุ่งไปหมดส่วนที่เป็นจุดสำคัญควรจะเกาควรจะตีมันไม่ติให้เราเห็นจุดของมันกิเลสมันแค่ฉลาดขนาดนั้นจึงต้องสร้างสติปัญญาให้มันทันพอมันแพร่ออกมารู้ทันทีมันปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องนั้นไม่สำคัญที่ความปรุงนี้เกิดขึ้นแล้วนี่ใครเป็นผู้พาให้มันเกิดถ้าไม่อวิชชาปัญญาสังขาราจะเป็นอะไรเป็นสังขาราไปวะนั่นสังขาราคือความอะไรคือความปรุงมาด้วยอำนาจของอวิชชาเนี่ยอันนี้ว่าสังขารมันก็เป็นสมุทัยสัญญาก็เป็นสมุทัยเพราะอวิชชาเป็นตัวสมุทัยใหญ่อยู่แล้วอวิชชาปัญญาสร้างขาราฟังสิอวิชชาปัญญาวิญญาณอวิชชาปัญญาสัญญามันก็เป็นเรื่องของสมุทัยทั้งนั้นเพราะอวิชชาเป็นสมุทัยมันปรุงอะไรก็ตามสำคัญอะไรก็ตามได้ยินได้ฟังได้เห็นมันมีแต่เรื่องจะกว้านเข้าเป็นสู่สมุทัยทั้งหมดเมื่อสติปัญญาไม่ทันมันเอาไปกินหมดนั่นแหละต่อเมื่อสติปัญญาได้ทันเท่านั้นที่นี่มันจะปรุงเรื่องอะไรสัมผัสเรื่องอะไรปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาอะไรสำคัญนั้นหมายอะไรมันจะทันกันพับเป็นขึ้นมาในหัวใจนี่เองของผู้บำเพ็ญตนจริงๆนี่ว่าสติปัญญาอัตโนมัติสติปัญญาอย่างเกรียงไกรหรือมหาปัญญาหาที่ไหนหาในแบบเป็นแบบหาในตนาเป็นตนาเป็นความจดความจำไม่ใช่ความจริงหาในหัวใจของเราสินักปฏิบัติจะได้เห็นความจริงภายในจิตใจเห็นนี่แล้วมันหายสงสัยทุกอย่างนั่นแหละโลกมันจะกว้างขนาดไหนก็ตามมันไม่มีปัญหาอะไรเลยตัวปัญหาจริงก็คือตัวกิเลสตัวสมุทัยนั่นแหละตัวสร้างปัญหาให้เราหลงโลกหลงสงสารให้เรารับความทุกข์ความยากความลำบากไม่มีวันจืดจางหลงกิเลสตัณหาหลงไม่มีวันจืดจางไม่มีวันเบื่ออิ่มพอเลยนะนี่มีกิเลสเท่านั้นมันหลอกเราเมื่อพังอันนี้ลงไปแล้วอะไรจะมาหลอกอยู่ไหนอยู่ได้หมดสบายได้หมดจะเป็นจะตายก็รู้แล้วว่าเรื่องธาตุเรื่องขันธ์มันสลายลงแล้วมันไปไหนตั้งแต่มันยังไม่สลายก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือธาตุดินนี่แหละคือธาตุน้ำนั่นธาตุลมธาตุไฟนี่คือวิญญาณนี่คือสังขารมันแยบตามกิริยาของสมุติมันก็แสดงมันไปอย่างนั้นจะว่ายังไงธรรมชาติที่บริสุทธิ์แล้วมันขึ้นกับอะไรมันไม่ได้ขึ้นกับสิ่งเหล่านี้เป็นอาการเป็นอย่างนี้เป็นสมมุติเมื่อถึงขั้นที่บริสุทธิ์แล้วมันมีปัญหาอะไรดวงใจที่บริสุทธิ์นั้นก็มีแต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ที่ยิบแยบไปตามสภาพของตนเมื่อถึงการเวลาแล้วมันก็พังไปตามเรื่องของมันสงสัยไปไหนตั้งแต่ยังไม่ตายก็รู้คุณอยู่แล้วตายแล้วจะหลงไปไหนนักปฏิบัตินักรู้ต้องรู้อย่างนั้นสิพระพุทธเจ้าถึงว่ารู้มันจริงมันจังเราพูดถึงเรื่องขันธ์นะทีนี้ย้อนเข้ามาขันธ์เหล่านี้เวลาพักเป็นยังไงนั่นธรรมปกติธรรมดาขันธ์นี้จะต้องแสดงการยิบยับอยู่อย่างนั้นเหมือนหางจิ้งเหลนนั่นดูหางจิ้งเหลนขาดก็แล้วกันมันจะดุกดิกมันอยู่เฉยไม่ได้ตามหลักธรรมชาติของมันแต่ถ้าอวิชชาเป็นตัวการอยู่แล้วมันมีเจ้าของนั้นน่ะนะ
ปรุงอะไรเป็นเรื่องเป็นเรื่องของสมุทัยทั้งหมดทีนี้พออวิชชามันดับไปแล้วทำเป็นเจ้าของทำไม่ยึดนี่นั่นจิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็นเจ้าของเจ้าคำว่าเจ้าของก็ว่าสมมุติโดยเฉยๆนะไม่ได้ไปยึดว่าเป็นเจ้าของคือเอามาใช้เพราะอันนี้เป็นเครื่องมือของกิเลสเป็นสมบัติของกิเลสมาโดยเป็นสมบัติของวัฏฏจิตวัฏของวัฏฏสงสารนี่แหละวัฏฏขันธ์พูดง่ายๆเพราะจิตได้ผ่านไปแล้วจิตได้หลุดพ้นแล้วกิเลสพังลงไปแล้วเอาอันนี้มาใช้แทนกิเลสเท่านั้นเองไม่ได้ถือแต่เราพูดให้มันพอเป็นความเหมาะสมพอสมมุติดีงามมันก็เรียกว่าทำเป็นเจ้าของไม่ได้ยึดเหมือนกิเลสเป็นเจ้าของแล้วเอานี้มาใช้ก็รู้มันอยู่อย่างนี้จะว่าไงที่นี่เวลาเราพักเวลาจิตพักธาตุพักขันธ์เป็นยังไงมันสงบตัวลงไปก็ปกติมันก็สงบเนื่องสังขารความคิดดับสัญญาความหมายดับอะไรๆมันก็ดับเหลือตั้งแต่ความรู้นี่พูดไม่ได้นะเพียงที่ว่ายังไม่สิ้นชีพยังมีชีวิตอยู่ก็ตามในขณะที่จิตพักขันธ์เนี่ยเราจะพูดว่ายังไงกับขันธ์นี้ไม่ได้ธรรมชาตินั้นก็พูดไม่ได้นั่นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นสั่งสิพูดไม่ได้เลยขนาดนั้นความละเอียดขนาดไหนมันพูดไม่ออกนั่นเวลาหยุดพักไม่เกี่ยวกับธาตุกับขันธ์เลยหลักธรรมชาติความจริงอันใดให้อยู่ตามธรรมชาติความจริงของตนขันธ์มันก็เลยไม่ดิ้นเนี่ยหยุดจิตนั่นเป็นยังไงถ้าว่ารู้มันก็รอบโลกธาตุนี่จะหมดถ้าว่ารู้ครอบไปหมดเลยถ้าว่าไม่มีอะไรเลยหรือมีสักแต่ว่ารู้เท่านั้นเนี่ยถ้าไปจะแยกออกมาพูดนะแต่ท่านไม่แยบท่านขี้เกียจแยกมาพูดทำไมเรื่องของท่านเลยคงไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใดแล้วท่านไม่จำเป็นจะเอามาพูดหรอกอะไรทั้งรู้ท่านอยู่เต็มหัวใจแล้วมีปัญหาอะไรอย่างพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกบางองค์ท่านเข้านิโรธสมาบัติท่านเข้าอย่างนั้นแหละพักขันหมดเลยอันนี้ก็เป็นสมมุติทั้งหมดนะคิดดูจนกระทั่งถึงสัญญาเวทายตนิโรธที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าสมาบัติแล้วจะจนถึงสัญญาเวทายตนิโรธนี่ก็เป็นสมมุติถ้าจิตนั้นเป็นวิมุตติแล้วอันนี้เป็นสมมุติเข้าไปอย่างนั้นก็ระยะแล้วก็ผ่านหายออกจากขันจากสมมุตินี้ไปเลยจากนั้นพูดไม่ได้ถึงไม่ศูนย์ก็พูดไม่ได้ไม่มีอะไรพาดพิงพอที่จะพูดว่าเสด็จตรงนั้นเสด็จตรงนี้นะนี่นะเรื่องขันกับจิตที่บริสุทธิ์เป็นเช่นนั้นเอาให้มันเห็นที่เราเป็นยังไงพระพุทธเจ้าแสดงไว้สดร้อนๆเหมือนพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงหน้าเรานะแล้วอ่านตำรับตำราอ่านแบบแผนฉบับใดก็ตามเรื่องใดก็ตามเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยนิโรธมากเหมือนพระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทแก่เราอยู่ตลอดเวลากังวานอยู่ในหัวใจของเรานี้พระพุทธเจ้านิพพานไปที่ไหนนี่แหละเรื่องธรรมกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือธรรมองค์พระสรีระนั้นเป็นอันหนึ่งเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เราอย่าเอามาพูดอันนั้นเรื่องร่างของพระพุทธเจ้าคือธาตุขันธ์อันนั้นสลายลงไปใครๆก็สลายแต่ธรรมชาติที่เป็นพุทธะแท้คืออะไรนั่นสิพุทธะแท้คือธรรมแล้วธรรมที่เรารู้อยู่เวลานี้เราปฏิบัติอยู่เวลานี้กับธรรมที่พระเจ้าทรงรู้เห็นเป็นยังไงมันเกี่ยวโยงกันอยู่นี่พอทราบนี่ภาพก็ยอมรับทันทีอยู่ตรงนั้นไม่อยู่ตรงไหนนี่นะท่านเรียกว่าอาการลิโกคืออะไรอาการลิกจิตอาการลิกธรรมนั่นเองมีการมีสมัยที่ไหนจิตธรรมมีการมีสมัยที่ไหนเมื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนั่นขอให้ทุกท่านตั้งใจว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วประมาณจะกี่นาทีเนี่ยมันอยู่นั้นมันเข้มข้นมากนะว่าจะเทศเบาๆเทศธรรมดาไปทำไมมันเป็นงั้นหนูเข้ามาบ้าไปแล้วมันเป็นบ้าไปเลยว่างั้นเถอะมันไม่ถึงใจนี่นะมันไปมันไปเลยดังนั้นมันก็เป็นมันถึงใจว่าอะไรนั่นเองที่ผ่านมานี่ไม่เห็นมีศาสนาใดนะที่พูดได้ถูกต้องแม่นยำกับความจริงของจิตของเชื่อของจิตเนี่ยเหมือนพุทธศาสนาพูดต้องแม่นยำหาดีข้างเลยพระพุทธเจ้าอนาวิชชาปัจจยาสร้างข้ามันพูดถึงวิชาปัจจยาสร้างข้าแล้วกินน้ำกินยังมันกินยังมันกินมึงหมดเลยล่ะกูได้เทศถึงมึงกินไปนั่นได้กินแล้วไปซะ
แล้วมาว่ากันเฉยๆอวิชชาปัญญาทั้งหลายอย่างนี้มันก็เหมือนนกขุนทองไงมันไม่ได้เข้าใจอะไรเลยวิชาปัญญาสร้างฆาราสร้างราปัญญาวิญญาณญาปัญญาปัญญานามรูปังเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงสมุริโยโหติมันก็เหมือนนกขุนทองเราสวดแล้วว่าไปทั้งที่การปฏิบัติยังไม่เห็นวิแววหรือร่องรอยมันบ้างเลยและไม่รู้ตัวมันแล้วฆ่าตัวมันได้เลยไม่เข้าใจนั่นมันสุดวิสัยสุดวิสัยอย่างนี้เองภูมิของเรามันปัญญาของเราสติของเราไม่พอกับที่จะรู้อย่างที่ท่านว่านี่สวดก็สวดไปอย่างนั้นเหมือนนกขุนทองเป็นนิหมายไปกับหมายไปอย่างนั้นหมายไม่ได้เข้าความจริงเลยไปเข้าสู่ความจริงอะไรเลยเพราะธรรมที่ท่านกล่าวที่ท่านจารึกไว้เนี่ยท่านรู้นี่เป็นธรรมที่ท่านรู้ขึ้นมาแล้วก็มาพูดจากความรู้ขึ้นมานั้นเรามีจะไปท่องจำออกมามันไม่ได้ทรงความจริงเอาไว้มันถึงไม่รู้พอจิตได้เข้าสู่ความจริงของอวิชชาปัญญาสังขารได้เท่านั้นมันกระจายไปหมดเลยเริ่มมาตั้งแต่ที่มันชัดกันเริ่มปล่อยเข้ามารูปขันธ์ของเราไม่ต้องมารูปขันธ์ภายนอกรูปภายนอกแล้วดูรูปของเราเวลามันพองมันแล้วมันปล่อยมันรู้ในตัวมันเองสัญญาสังขารที่มันยึดยับอยู่ภายในจิตนี่มันเกิดนี่มันก็ยึดยับพอกับเพื่อมก็ดับไปพร้อมในระยะนั้นมันก็มีฐานอันหนึ่งเป็นที่รองรับของขันธ์อันนี้ของสังขารขันธ์สัญญาขันธ์หรือวิญญาณขันธ์มันมีฐานอันหนึ่งเหมือนกับว่ามันอยู่ปากคอกอวิชชามันครอบจิตเอาไว้ด้วยความผ่องใสของมันความสง่างามของมันอวิชชาไม่ใช่เล่นมันสง่างามมากเทียวถ้าเราคาดเป็นเสือโคร่งเสือดาวเราคาดอวิชชาเป็นยักษ์เป็นผีนี่เราเคยเขียนไว้แล้วเหมือนกันแต่เวลาเราเจอวิชาจริงๆเนี่ยเราไม่ทราบมันสินั่นเพราะอะไรเพราะมันผิดความคาดความหมายไม่ใช่ความจริงความเจอนั่นต่างหากเป็นความจริงนั่นแล้วไปเจอแล้วยังไม่รู้วิชาหากเจอนั่นมีความสวยงามความอัศจรรย์ความสง่าราศีความผ่องใสพูดถึงว่าสง่างามอย่างนี้แหละนั่นมันมีฐานลับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็แยกออกมามันก็ดับนะเพราะมันตัดกันตัดขาดจากกันแล้วอวิชชากับสัญญาสังขารเนี่ยมันขาดจากกันมันยังเหลืออวิชชาล้วนๆอาการแบบนี้มันขาดไปมันรู้ชัดๆอย่างนั้นถึงจะมีฐานของมันเป็นที่รับรองกันอยู่ก็ตามมันแยกออกมาจากนั่นก็ตามนะแต่มันไม่ใช่อันนั้นเนี่ยมันก็รู้ได้ชัดๆเนี่ยทีนี้พอธรรมชาตินั้นที่ว่าสิ่งที่สง่างามนั้นมันพังไปแล้วอันที่มันครอบไว้นั่นสิอันที่ถูกครอบไว้อันถูกมันครอบไว้นั่นสิมันเป็นยังไงเหมือนฟ้าดินถล่มหรือว่าไงความมันพรากจากกันแล้วไม่อัศจรรย์เกินโลกเกินสงสารจะเป็นอะไรธรรมชาติอันนี้นี่ที่ท่านพูดถึงเรื่องโอภาสอะไร16มันก็อยู่นี่อยู่ในวงอวิชชาไปถึงนั้นว่าแสงสว่างอะไรๆทันว่าไปนี่พออันนั้นมันขาดจากกันหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือเรื่องภพเรื่องชาติมันก็รู้หมดเลยเป็นประจักษ์อะไรเป็นต้นเหตุเป็นความสืบต่อเป็นความฉุดความดึงให้จิตดวงนี้ไปคืออะไรเนี่ย
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นหนีได้ไงมันจะไม่พูดว่าอวิชชาปัญญาจะไปว่าอะไรก็มันเห็นชัดๆอย่างนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะนั่นมันชัดขนาดนั้นนะจะมีอะไรถ้าไม่ใช่อันนี้จิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วไม่มีอะไรดูดนี่เรียกว่าอากาศของจิตของธรรมมันไม่มีอะไรดูดมันหมดความดึงดูดแล้วลึกล้ำมากนะถ้าทั้งวันลึกล้ำก็ลึกล้ำมากทีเดียวทั้งที่ได้ยินกันอยู่รู้กันอยู่อย่างนี้แหละว่าอวิชชาปัญญาสร้างฆาราสร้างปัญญาสวดนี้นี่ก็เหมือนจะว่าให้เด็กอนุบาลมาท่องหลักวิชาของปริญญาเอกนั่นแหละมันก็เหมือนกันมาท่องแล้วก็ท่องอยู่มันก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยอันนี้ก็หลักวิชาแล้วเนี่ยอวิชชาปัญญาสร้างฆาราหลักวิชาของวัฏจักรวัฏจิตท่องเฉยมันก็ไม่รู้มันไม่รู้มันท่องเฉยอย่างพวกเราท่องเฉยไม่รู้ทุ่นภาคปฏิบัติงัดง้างขึ้นขูดขึ้นมามันถึงรู้ที่นี่ไม่ท่องก็รู้ถึงพอรู้แล้วอย่างนี้เองนั่นไม่ยอมพระเจ้ายอมจะยอมใครผู้บอกไว้ในตรงนี้ใครผู้ชี้แจงไว้นี่นะพระพุทธเจ้าท่านนั้นเป็นผู้ทรงทราบอย่างละเอียดทั่วถึงระยะนี้คนก็มากซะด้วยนะผมก็เหนื่อยตอนเช้าก็ได้พูดทุกวันมื้อเช้าก็พูดบ้างเล็กน้อยแต่มันก็เข้มข้นทำให้เหนื่อยได้เนี่ย3 วันติดกันไม่พูดทุกวันแล้วคนยิ่งมากขึ้นโดยลำดับลำดาก็ไม่ว่าเขาว่าเราแล้วใครเป็นหัวใจมันก็รู้แต่ก่อนก็มีครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคารพนับถือที่เพิ่งเป็นเพิ่งตายมีอยู่หลายองค์ก็แบ่งมนุษย์นี้เป็นน้ำไหลบ่าไปก็กว้างขวางขณะนั้นก็สะดวกสบายในการบำเพ็ญอันนี้ก็ล่วงไปเราจะแม้จะตัวเท่าหนูก็ตามมันก็ทนที่เขาจะมาหาไม่ได้เขาต้องมาของเขาอยู่นั่นแหละนี่แหละเรื่องเราก็รู้นี่ทำไงแล้วการนำธรรมออกแสดงที่จะให้คนเข้าใจตามหลักความจริงนี่ส่วนหลักความจริงนั้นผมยอมรับว่าจะมีผู้รู้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันหลักความจริงจากการปฏิบัติในธรรมทั้งหลายนี่ก็คือพระกรรมฐานเท่านั้นแหละแต่การที่จะนำธรรมออกให้เหมาะสมกับขั้นภูมิหรือสมมตินิยมจากท่านวรรณะกาลเทศะนั้นมันนำออกยากเหมือนกันนะที่จะนำมาใช้ผู้เข้ามาเกี่ยวข้องในรับประโยชน์ตามความมุ่งหมายของตนมันลำบากกันเหมือนกันท่านถึงได้พูดไว้ในธรรมมีหลายประเภททุกขัยปัจจโกพระอรหันต์มี4ประเภททั้งนั้นทุกขัยปัจจโกเตวิชโชชราปิญโยปริสัมยังจตุปริสัมพิทัปปัตโตมี4ประเภทความบริสุทธิ์เหมือนกันแต่อาการของพระอรหันต์มี4ไม่ยังแยกทำออกมาทำประโยชน์ให้โลกนี่มันลำบากเหมือนกันจึงมีอยู่ 3-4 ประเภทที่ว่างานที่จะทำประโยชน์ให้โลกได้มากมีประเภทไหนบ้างมีจตุปริสัมปทาญาณเนี่ยผู้ที่บรรลุปริสัมปทาญาณทำประโยชน์ให้โลกได้มากแตกฉานก็เปรียบเทียบเหตุผลอะไรพร้อมหมดจึงเรียกว่าแตกฉานผมก็พูดไปแค่ทั้งท่านนะเนี่ยอันนี้มันก็ควรจะรับประโยชน์มันก็ไม่ได้เท่าที่ควรยังเป็นอย่างนั้นเรื่องมันในวงกรรมฐานสายพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ก็ผมนี่แล้วเป็นผู้จะขนองปากกับเพื่อนดูจะขนองปากกับเพื่อนอยู่มากเทศนาว่าการก็มากเทศในทุกสังคมด้วย
นั่นหนังสือก็มากนั่นออกเป็นเทปก็มากครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านไม่ค่อยอะไรเราเนี่ยขนองมือขนองปากกว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกวันนี้มันหดเข้ามามากแล้วนะไม่ทราบเป็นยังไงมันเป็นทั้งวันเองนะรู้เจ้าของนี่แหละมันหดเข้ามามันไม่เล่นกับอะไรนะมันเบื่อไปถ้าจะว่าเบื่อมันก็เบื่อไปหมดความสงสารนั้นยอมรับว่าสงสารแต่เครื่องมือของเราที่จะสนองความสงสารนั้นสิมันไม่อำนวยมันอ่อนมันเพลียอยู่ตามลำพังเจ้าของไปอย่างนั้นมันพอเหมาะพอดีนะวันหนึ่งผมอยู่โดยลำพังผมเท่านั้นผมเหมาะไม่อยากจะยุ่งกับอะไรไม่อยากใครมายุ่งมันพอเหมาะพอดีความหนักความเบามันก็ได้ดูกันอยู่ตามลำพังแต่มันก็ไม่พ้นที่จะยุ่งจนได้ล่ะเขาก็มาในเจตนาหนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็มายุ่งมาเกี่ยวเราแม้จะยินธรรมะจะเห็นยังลุมมาเราไม่อยากคุยอยากพูดกับใครยังไปตามเรื่องเจ้าของสบายทีก็จะว่าเอาพระจงหองไปก็ได้เราไม่จงหองมันเป็นในท่าในขันให้รู้เรื่องของเราไม่จะยุ่งกับใครแต่ยุ่งภาวนาของเราไปเลยกลางคืนนี่เราก็พักของเรากลางคืนพักจิตของเราสบายมันคืนพักถึง2 หนนี่นะ2 หนมากถ้ามันไม่มีอะไรมากจะเป็น2 หนภาวนาสบายทำออกจากที่มาแล้วเหยียดแข้งเหยียดขาไปยังจะฟังเทศจะฟังจะไม่ฟังเลยนั่งเหยียดแข้งเหยียดขาสบายอารมณ์มันก็เข้าภาวนาอีกที่ตรงนั้นแล้วครับแล้วมันพอดีไหนอ้วนจะไปหรออ้วนเอาไปจ้างมุ้ยเทปไปนี่อ้วนจะไปหรออ้วนยังไงวะอ้วนจะไปหรอปุ่นมันแทะขาวันว่านั่นปุ่นไอ้นั่นดูเฮ้ยจะรวดไปไหนเนี่ยฮะไปแล้วที่ไอ้รวดฮะไปไหนเขาได้ห้องดิโอ้แล้วต่อไปจะเลิกกันละเอาตอนนี้นะทำความดีอย่าไปท้อคนไม่เห็นความดีของเราก็ขอให้เราเห็นความดีของตัวเราก็แล้วกันเราทำความดีเพื่อเราไม่ได้ทำความดีเพื่อผู้อื่นผู้ใดโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ